อาสังกิยชาดกเมตตากรุณาทำให้ปลอดภัยพระไตรปิฎกอรรถกถาอาสังกิยชาดกพระบรมศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปรารภอุบาสกชาวเมืองสาวัตถีผู้หนึ่งตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าอสังเกโยมหิคามหิดังนี้ได้ยินว่าอุบาสกนั้นเป็นอริยสาวกผู้โสดาบันเดินทางไปกับกองเกวียนกระบวนหนึ่งลันพ่อค้าเกวียนทั้งหลายปลดเกวียนตั้งเพิงพักในที่ป่าตำบลหนึ่งก็เดินจงกรมอยู่ที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่งพวกโจร500กำหนดเวลาของตนแล้วคบคิดกันว่าพวกเราจะปล้นที่พักต่างก็ถือธนูและไม้พลองเป็นต้นพากันไปล้อมที่นั้นไว้แม้อุบาสกนั้นก็เดินจงกรมอยู่ในที่นั้นเองโจรทั้งหลายเห็นอุบาสกนั้นแล้วก็คิดว่าผู้นี้ต้องเป็นยามเฝ้าที่พักแน่นอนคอยให้บุรุษนี้หลับเสียก่อนพวกเราจึงจะปล้นเมื่อยังไม่อาจจู่โจมก็ตั้งมั่นอยู่ในที่นั้นๆแม้อุบาสกนั้นก็ยังอธิษฐานเดินจงกรมอยู่นั่นเองทั้งในปฐมยามมัชฌิมยามแม้ในปัจฉิมยามจนถึงเวลารุ่งสว่างพวกโจรไม่ได้โอกาสก็ทิ้งก้อนหินและไม้พลองเป็นต้นที่ต่างถือกันมาแล้วพากันหลบไปแม้อุบาสกกระทำกิจของตนเสร็จแล้วกลับมาสู่พระนครสาวัตถีเข้าเฝ้าพระศาสดาทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญผู้ที่กำลังรักษาตนก็เป็นผู้รักษาผู้อื่นด้วยหรือพระเจ้าข้าพระศาสดาตรัสว่าถูกละอุบาสกผู้รักษาตนชื่อว่ารักษาผู้อื่นรักษาผู้อื่นก็ชื่อว่ารักษาตนนั่นแหละอุบาสกกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญคำนี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ชอบแล้วข้าพระองค์เดินทางไปกับกองเกวียนกระบวนหนึ่งเดินจงกรมอยู่ที่โคนไม้ด้วยจะคิดว่ารักษาตนกลายเป็นรักษาหมู่เกวียนทั้งหมดไว้แล้วพระเจ้าข้าพระศาสดาตรัสว่าดูก่อนอุบาสกแม้ในครั้งก่อนบัณฑิตทั้งหลายรักษาตนอยู่เป็นอันรักษาผู้อื่นด้วยดังนี้แล้วทูลอาราธนาทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตการครั้งพระเจ้าพรหมทัตสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เกิดในสกุลพราหมณ์เมื่อเจริญวัยแล้วเห็นโทษในกามจึงบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าหิมพานต์มาสู่ชนบทเพื่อต้องการเสพรสเปรี้ยวรสเค็มบ้างเมื่อท่องเที่ยวไปตามชนบทเดินทางไปกับกองเกวียนกระบวนหนึ่งเมื่อกระบวนเกวียนพักที่ป่าแห่งหนึ่งก็ยับยั้งอยู่ด้วยสุขเกิดแต่ฌานไม่ห่างกองเกวียนจงกรมอยู่ที่โคนไม้แห่งหนึ่งแล้วยืนอยู่ครั้งนั้นพวกโจร500พากันมาด้วยคิดว่าจะปล้นหมู่เกวียนในเวลาที่กินข้าวเย็นแล้วโอ้พร้อมไว้พวกโจรเหล่านั้นเห็นดาบทก็คิดว่าถ้าดาบทนี้จะเห็นพวกเราคงบอกเจ้าเกวียนเป็นแน่ต่อเวลาท่านหลับพวกเราค่อยปล้นกันเถิดแล้วพากันตั้งมั่นอยู่หน้าที่นั่นเองฝ่ายดาบท
คงเดินไปมาอยู่เรื่อยๆตลอดคืนพวกโจรไม่ได้โอกาสก็พากันทิ้งไม้พลองและก้อนหินที่ถือมาตะโกนบอกชาวเกวียนว่าชาวเกวียนผู้เจริญถ้าดาบทผู้ที่เดินไปเดินมาอยู่ที่โคนต้นไม้องค์นี้ไม่มีวันนี้แล้วพวกท่านทุกคนจะต้องประสบการณ์ปล้นอย่างขนาดใหญ่เป็นแน่พวกท่านควรกระทำสการะใหญ่แด่ดาบทดังนี้แล้วพากันหลีกไปครั้นสว่างแล้วพวกกองเกวียนเห็นไม้พลองและก้อนหินเป็นต้นที่พวกโจรพากันทิ้งไว้ต่างกลัวพากันไปสำนักพระโพธิสัตว์ถามว่าข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญพระคุณเจ้าเห็นพวกโจรหรือพระโพธิสัตว์ตอบว่าผู้มีอายุทั้งหลายเราเห็นพวกกองเกวียนถามว่าข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญพระคุณเจ้าเห็นโจรมีประมาณเท่านี้ไม่มีความกลัวความหวาดหวั่นเกิดขึ้นเลยหรือขอรับพระโพธิสัตว์กล่าวว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายความกลัวความขั้นคลามเพราะเห็นพวกโจรมีเฉพาะแก่คนมีทรัพย์แต่อาตมาเป็นผู้ไร้ทรัพย์จักต้องกลัวทำไมเพราะเมื่ออาตมาอยู่ในบ้านก็ดีในป่าก็ดีความกลัวหรือความขั้นคลามไม่มีทั้งนั้นเมื่อจะแสดงธรรมแก่คนเหล่านั้นจึงกล่าวคาถานี้ความว่าเราไม่ต้องระแวงในบ้านเราไม่มีภัยในป่าเรามุ่งก้าวขึ้นสู่ทางตรงด้วยความเมตตาและกรุณาดังนี้อีกในหนึ่งด้วยบทนั้นพระดาบทแสดงว่าเพราะความเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์จึงชื่อว่าก้าวขึ้นสู่ทางตรงอันเว้นแล้วจากความคดด้วยกายวาจาใจอันได้แก่ทางไปสู่พรหมโลกดังนี้แล้วแสดงความยิ่งไปกว่านั้นว่าเพราะความดำรงมั่นในเมตตาและกรุณาชื่อว่าก้าวขึ้นสู่ทางตรงคือทางไปพรหมโลกอธิบายว่าธรรมทั้งหลายมีเมตตาและกรุณาชื่อว่าเป็นทางตรงเพราะผู้มีฌานไม่เสื่อมเป็นผู้เป็นพรหมโลกเป็นที่หมายได้โดยถ่ายเดียวพระโพธิสัตว์ครั้นแสดงธรรมด้วยคาถานี้ด้วยประการฉะนี้อันมนุษย์เหล่านั้นมีใจยินดีแล้วสักการะบูชาแล้วเจริญพรหมวิหารสี่ตลอดชีพไปเกิดในพรหมโลกแล้วพระบรมศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงสืบอนุสนธิประชุมชาดกว่าชาวเกวียนในครั้งนั้นได้มาเป็นพุทธบริษัทส่วนพระดาบทในครั้งนั้นได้มาเป็นเราตถาคตชนนี้แล